วะเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาไม่มีเงินสดติดตัวเว้ยเรามาคุยกันสบายๆแบบคนสายงานเดียวดีกว่ามึงคิดจะทำอะไรกันแน่ก็ทำแบบมึงไงผมโอมธิติวัฒน์ครับรับบทเป็นยูครับยูก็จะเป็นชายหนุ่มนะครับผมที่เป็นอาชีพสแกมเมอร์มิจฉาชีพนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าทำเป็นมิจฉาชีพโดยที่แบบตั้งแต่เด็กๆมายันโตอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราเติบโตมาแบบนี้แล้วก็ทำอย่างนี้จนความเคยชินเลยครับผมจนวันหนึ่งเราได้หลอกคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆจนได้มาเจอกับน้องน็อตนั่นเองครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้แหละทำให้เราไม่อยากจะรักใครอีกแล้วก็อยากจะมุ่งที่เขาแค่คนเดียวเลยครับผมแต่เขาแบบกับที่จะแบบไม่เชื่อเราว่าเขาจะจริงหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับก็เป็นทุกอย่างเลยครับผมสามารถแบบว่าเป็นหมอเป็นนักบินเป็นอะไรได้คือเรียกได้ว่าเหมือนแบบมีความที่ลอกเลียนแบบอาชีพได้ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าได้เป็นทุกอย่างเลยยกเว้นเป็นตัวเองใช่ครับเป็นคนที่เหมือนจะกระล่อนปิ้นป้อนแต่ก็มีความจริงจังอยู่ในตัวว่าบางทีเราก็นึกถึงความดีบ้างว่าเราไม่อยากทำนี้แต่ว่าก็ลองทำไปก่อนอะไรครับผมว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้อะไรครับผมรู้สึกว่ายูก็ยังมีความใฝ่ดีอยู่แต่ว่าอาจจะมีแบบแพ้เสียงในหัวนิดหน่อยอะไรครับผมใช่ครับงานอดิเรกของตัวละครยูเนี่ยยูเขาเป็นคนที่ชอบหาอินสปิเรชันชอบมองคนนั้นคนนี้หมายถึงว่าไม่ว่าจะแบบชีวิตของใครก็ตามแล้วเขาพยายามวิเคราะห์สังเกตพอวิเคราะห์เสร็จเราก็จะมามองย้อนเป็นมิลเลอร์ให้กับตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมอะไรครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำต่อเพราะว่ามีลูกพี่อย่างพี่ทิมซึ่งรับบทโดยพี่จูเนียร์ ปรณชัยครับผมในการที่แบบมึงต้องทำอย่างนี้นะยูมันถึงได้อย่างนี้เพราะนั่นคือเขาเป็นลูกพี่ของเราที่แบบว่าคอยที่จะแบบบอกว่าอันนี้คือสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีอะไรครับผมใช่ครับเอาเป็นว่าถ้าพี่ไม่ขวางผมก็ไม่ขวางพี่ยูเนี่ยเป็นคนเปิ่นๆครับเป็นสแกมเมอร์ที่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ก็อยู่รอดมาได้ยังไงคือจริงๆอ่ะถ้าเจอสแกมเมอร์อย่างเงี้ยสามารถหลอกเอาตังค์จากเขาได้ด้วยซ้ำเขาจะเป็นคนแบบซื่อๆแบบว่าคิดอะไรก็พูดแบบนั้นครับถ้าแบบว่าอยากได้ความช่วยเหลือก็จะพูดว่าอยากได้ความช่วยเหลือถ้าเสียใจก็จะบอกว่าเสียใจครับยูจริงๆในมุมมองของไปเนี่ยไม่ค่อยรู้จักยูสักเท่าไหร่เพราะว่ามารู้จักกันอีกทีก็คือน็อตเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยน็อตไปแต่งงานมานะเฮียไปแล้วก็พามาเปิดตัวเราก็จะรู้จักในวันนั้นเลยว่ายูไปแต่งงานกับน็อตมาแต่ว่าเราไม่รู้จักเขาตอนนั้นเราก็โกรธแล้วก็ไปถามเราก็ถามเขาว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่เราก็รู้แค่คร่าวๆเป็นคนเทคแคร์ครับเป็นคนอบอุ่นเป็นคนหล่อ เป็นคนแบบว่ามีเสน่ห์อะไรเงี้ยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ถ้ามองในมุมนอนก็คือมีแต่มุมดีๆครับผมพี่อยู่ไม่ซักเพราะว่าเดือนซักทีนึงเพราะไม่ค่อยมีเงินไม่มีตังค์ตัวจริงก็ไม่มีเราเล่นโอ้ยตั้งแต่ได้ยินเรื่องนี้แล้วก็ได้อ่านพอดนะครับก็ดีใจก็อยากเล่นมากๆเพราะว่าเป็นพอดที่ท้าทายเหมือนกันอย่างที่บอกว่าเป็นมิจฉาชีพที่เราจะทำยังไงเราจะหลอกเขายังไงนะแล้วเราก็มีแบบเล่นเกี่ยวกับเรื่องแบบสมรสเท่าเทียมด้วยหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องเล่นเรื่องนี้ให้ได้ผมเป็นเกียรติมากๆครับความยากอะครับก็เป็นการที่เราจะต้องมาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกระล่อนนิดๆมีความแบบ extrovert หน่อยๆซึ่งตัวของโอเบงเป็นคนที่แบบ introvert ไม่ค่อยได้รับบทที่มีความแบบแตกต่างอะไรเราก็ทำการบ้านหนักพอสมควรกับการที่จะเล่นบทนี้อะไรครับผมเรียกได้ว่าดูมากกว่าวิเคราะห์บุคคลวิเคราะห์ตัวละครแล้วเราก็มาตีเป็นแบ็คกราวด์ของตัวของยูเองว่ายูเนี่ยกว่าเขาจะโตขึ้นมาได้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างทำไมเขาถึงต้องหลอกคนนะเขามีเหตุผลอะไรซึ่งพอเราเล่นไปเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าที่เขาทำแบบนี้มันเพราะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนไปรอติดตามดูครับไม่ใช่ที่บอกว่าจะบอกว่าแม่มีกี่คนทุกคนมีแม่คนเดียวกับโก้ตาเรายังไม่หนองไม่รู้จักบ้านแล้วต้องไม่รู้จักเจนซีเหนื่อยสอนโอมในกองเป็นยังไงใช่ไหมโอมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าผมเป็น introvert แล้วนะมาเจอโอมนี่introvert ขั้นสุดเวลาเขาไม่เข้าซีนเขาก็จะพักผ่อนเขาจะค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเขาก็จะฟังเพลงหรือว่าดูงานของเขาดูหาอะไรของเขาดูในคอมฟอร์ตโซนของเขาเป็นมุมเงียบๆของเขาประมาณนั้นครับผมเขาไม่ค่อยจะสูงสิงหรือว่าไปแกล้งใครอะไรอย่างนี้ไม่มีครับโอมเป็น introvert ครับโอมจะคุยกับทุกคนน่ะแค่เวลาถ่ายเท่านั้นหรือว่าเวลารอกองแต่ว่าถ้าโอมไม่มีซีนน่ะแทบไม่ได้ยินเสียงโอมเลย
ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยหลายคิวแล้วไม่ได้ยินเสียงโอมเลย จะเป็น introvert แบบ 100% แต่เขาคุยกับปูนเยอะมากเหมือนเอา ice breaking กันไปตั้งแต่ outing ตั้งแต่ช่วงแบบเวลามีอีเวนต์ด้วยกันหรือว่าแบบตอนเวิร์กช็อปอะไรก็ตามคือเขาเป็นคนแบบเทคแคร์เหมือนพี่ยูเลยครับผมต่างให้เขาไม่ได้เป็นสแกมเมอร์แค่นั้นเองแต่ว่าในกองพูดเก่งคือละโดนใครตะขาบก็ผมชอบเวลาพี่มาร์คกับพี่โอมเขาเดินตลกมากมากๆเขา พี่ขออนุญาตนะครับ ผมยังไม่ได้อนุญาตเลยนะ ขอโทษครับ ปูนรับบทเป็นนอตครับผมนอตเป็นคนซื่อๆครับที่แบบว่าจิตใจดีมากๆหวังดีกับคนอื่นตลอด แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กที่เหมือนถูกเลี้ยงดูมาแบบค่อนข้างโดนสปอยตั้งแต่เด็กเขาก็เลยกลายเป็นคนที่อาจจะทำอะไรเองไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แบบว่ามีเฮียไปคอยดูแลมีเพื่อนคอยดูแลตลอดครับผมใช่ ตัวละครนอตเนี่ยนอตจริงๆในเรื่องไม่ได้เด็กขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องคนสุดท้องเขาก็จะโดนเจ้าสัวเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างตามใจเขาจะมีนิสัยที่ตามใจตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่ แต่ว่านุ่มดวงเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างน่ารักครับผมแต่ว่าต้องคอยสั่งคอยสอนเขาหน่อยประมาณนั้น นอตจะเป็นคนที่เหมือนเป็นโลกที่สดใสที่สุดของยูเพราะว่าจริงๆโลกของยูเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ตลกโปกฮามีคนแบบตามน้ำไปเรื่อยแต่จริงๆแล้วเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกค่อนข้างแบบเก่งเพราะว่าไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แล้วแต่จะคิดโตมาคนละแบบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาแล้วเนี่ยมันทำให้ชีวิตยูแบบมีจุดหมายมีพอยท์ที่เราจะไปจุดนั้นกันนะซึ่งก็คือการแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนตลอดรอดฝั่งเลยครับผมรู้สึกว่ามันดีมากๆ นอนเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าผ้าสีขาวๆนางเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนเด็กที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้สักเท่าไหร่ใครพูดอะไรก็เชื่อหมด การที่ได้มาเจอยูทำให้นอตดึงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองออกมาได้มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ คือผมว่าสำหรับผมตัวละครนอตเหมือนเป็นตัวต้นเรื่องของแบบทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่มีเส้นเรื่องหลายเส้นมากคือถ้าแบ่งหลักๆก็จะแบบมีพาร์ทความรักพาร์ทครอบครัวแล้วก็พาร์ทการเติบโตครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าจะได้เห็นทุกๆพาร์ทเลยในเรื่องก็คืออย่างในพาร์ทความรักเราก็จะไปเจอพี่ยูเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นสแกมเมอร์พาร์ทครอบครัวคือลำบากไปถึงครอบครัวแบบเราต้องมาแบบต้องหย่าเขานะอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาจะมาหลอกเราหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามส่วนพาร์ทการเติบโตของตัวเองก็อันนี้อยากให้ไปรอดูครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการที่น็อตมันก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างได้แล้วก็รู้สึกว่าจุดนี้คือจุดที่ยากมากๆของการเล่นเป็นน็อตครับผมถึงเขาจะคล้ายๆปูนเวลาที่เราตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยมันก็แค่คลิกเดียวปะที่รู้ว่าคนนี้พิเศษผมรู้สึกว่าผมไปดูไลฟ์สไตล์แล้วก็กิจกรรมที่เขาทำอะครับอย่างไปต่างประเทศกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมว่างๆก็ไปเอเวอเรสต์อะไรเงี้ยครับผมเวลาเขานัดกับเพื่อนเนี่ยบางทีแบบโทรไปปุ๊บเพื่อนอยู่ต่างประเทศก็คือแบบกว่าจะได้เจอกันทีนึงคือยากแล้วผมรู้สึกตรงนี้ผมไม่เก็ตน็อตเลยแบบว่ามันไกลตัวมากอะไรเงี้ยผมใช่แบบว่ากิจกรรมแบบโคตรจะไฮโซไปสปอร์ตคลับชงชาอยู่บ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมแบบว่าเป็นชีวิตที่แบบโคตรจะสบายถ้าเป็นเรื่องนิสัยผมรู้สึกว่ามีหลายอย่างค่อนข้างใกล้ตัวคือผมเป็นคนเชื่อคนง่ายครับว่าใครพูดอะไรผมก็ไปแล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าตรงนี้ก็แทบไม่ต้องปรับอะไรบางทีเหมือนเราก็งงตามน็อตไปจริงๆเนี่ยครับผมแต่ว่าในพาร์ทใช้ชีวิตผมรู้สึกว่าผมสมบุกสมบันกว่าน็อตเยอะเราใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาแบบมากกว่าน็อตเยอะมากๆอะไรครับ นิสัยเหมือนเอาตัวปูนไปเล่นเลยรู้สึกว่ามีความน่ารักแหละน่ารักแบบว่ามีความกัดอ้อนมีความอะไรครับผมเป็นตัว boost energy ให้กับโอมแล้วก็กับทุกๆคนแหละครับเป็นเหมือนแบบอัพบีทให้มันมีไดนามิกตลอดเวลาเลยแม้แบบบางทีเราพักกองแล้วแบบเหนื่อยๆแล้วนั่งโอเคเขาก็จะมานั่งอยู่ข้างๆเราเขาไม่เคยไปไหนเขาก็จะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาอยู่ข้างเราตลอดแล้วก็เป็นคนที่คอยหาอะไรมาเล่นคนนั้นเดี๋ยวเล่น TikTok เดี๋ยวเล่นถ่ายนั้นถ่ายนี้กันไหมอะไรครับผมพยายามที่อัปเดตแฟนๆตลอดเวลาก็รู้สึกว่ามีเขาก็ดีน่ารักไปอีกแบบนึงนะครับปูนอกจากพูดแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเนี่ยนะปูนนะกิจวัตรประจำวันในกองของปูนคือปูนก็คือนอนกินพูดแล้วก็เล่นโทรศัพท์ทำแค่นี้แล้วก็บางทีอยู่ในซีนเนี่ยบางทีก็เหม่อบ้างเป็นเด็กสมาธิสั้นครับ ปูนี่ตัวจี๊ดเรียกได้ว่ามันน้องปูนเนี่ย
ค่อนข้างซนแต่เพราะว่าด้วยความที่ปูนเนี่ยเด็กที่สุดในกองแล้วครับผมก็จะชวนคนนู้นคุยคนนี้คุยแล้วก็คอยเล่นมุกไม่ให้บรรยากาศกองมันเครียดครับผมก็สนุกดีแบบเขาดูแลดีทุกคิวครับผมเป็นคนเดียวที่ทำให้ผมตาค้างได้นะงง เพราะว่า เพราะว่าเวลามาถึงกองอะผมจะกินอเมริกาโน่ก่อนแก้วหนึ่งแล้วเขาก็จะซื้อมาให้เสมอแบบว่าบางทีไม่ได้บอก แล้วหลังไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวกินหลายแก้วเกิน ก็ข้าวหลังคุณไม่กินที่กองเลยคุณจะไม่ซื้อให้เลยเหรอ ไม่ซื้อ ประกาศหาคนซื้ออเมริกาโน่ให้นะครับวันแรกที่จะได้รู้ว่าจะคู่กับพี่โอมครับก็เอาจริงๆตอนนั้นตื่นเต้นนะครับแบบว่าเราก็ไปมีนัดกันกินข้าว ขยายความก่อนว่าเราเหมือนปูนเป็นคนคุยทุกเรื่องครับหมายถึงว่าทุกเรื่องที่เขารู้สึกที่เขาแบบอยากจะคุยเขาก็จะแบบเปิดใจให้เราทุกอย่างว่าปูนเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรครับผมแล้วรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่เปิดทุกอย่างอะไรครับผมเป็นคนใสๆซื่อๆ ครับ ใช่เหมือนน้องน็อตเลย แต่ก็เปิดแค่กับเขาครับที่แบบว่าแบบเรียกว่าเหมือนแบบ100%เต็มอะไรเงี้ยแบบว่าก็กับเขาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเข้าใจดีครับแบบความรู้สึกแรกเห็นแล้วนึกถึงแบบพี่หมีอ่ะก็ใจดีผมรู้สึกว่าแบบเขาดูเป็นคนดีมากอะไรเงี้ยครับ แสดงว่าผมเป็นผู้กุมความลับทุกอย่างของปูนเอาไว้นะครับ ฉันก็กลุ่มของเธอ จริงๆเข้ากันได้เล จริงเข้ากันนะพูดจริงๆคุณ ด้วยความที่เหมือนด้วยแดร์หลอกด้วยอะไรเราก็ทำกันบ้านกันมาพอสมควรแล้ว ครั ก็ บ เรามาจูนกันว่าเราจะเล่นถึงตรงไหนอะไรแล้วปูนแบบจะเล่นประมาณนี้นะพี่โอมนะพี่บางทีปูนก็แนะนำครับแนะนำว่าพี่โอมปูนว่าเป็นแนวนี้ดีไหมมันเราก็ซื้ออะไรครับผม เปรียบเทียบยูกับน้อยเขาจะเป็นความสัมพันธ์ของยูกับน้อยเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าวัยรุ่นรักกัน ใช่เป็น ยู เด็ จะ ก ยูจะมีความแบบว่าเป็นสแกมเมอร์ที่มีความเปิด มือใหม่ โก๊ะ มือใหม่ ใช่มือใหม่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะมีความซื่อๆอยู่ในตัว แล้วเขาก็จะตกรับกับน็อตที่ซื่อกว่าก็จะเป็นความรักแบบใสๆครับระหว่างที่ทีมออกไปก็จะเป็นความรักที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา โตเลยชิมกับไปโตเลยครับ ครับ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเข้มข้น มีแบบว่าความหวานแต่จะเป็นความหวานแบบดาร์กช็อกโกแลต จริงของเราก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกั ไม่ของเราเป็นไวท์ช็อกโกแลต โอ้ยรู้จักชอบมิลช็อกโกแลตแต่ขอมิลได้ไหม มันก็อันเดียวกันนะ ไม่ เอา ไว้ มิ้ มัน โอเค เอา ไว้ไปเลยมิลช็อกโกแลตก็มีความหวาน งั้นครึ่งหนึ่งไว้ครึ่งหนึ่งมิลเราหาตรงกลางเขาใช่ เป็นแบบทวินนะ ใช่คืออย่างคู่เขาจะมีความแบบโตอะรู้สึกว่าเป็นแบบผู้ใหญ่กว่าอย่างคู่นี้จะมีน็อตมาเบรกที่แบบมีความเป็นเด็กแล้วเขาก็จะมีความแบบแพรวๆนะครับแบบว่าแบบแอบดูเจ้าชู้เบาๆแต่ว่าก็มีความเหมือนแบบเล่ห์เหลี่ยมทันคนอะไรเงี้ยผมส่วนน้อยก็จะซื่อเลยซื่อมากๆเชื่อใครพูดแล้วก็เชื่อ ซื่อตรง ซื่อซื่อ ใช่ เฮ้ยไม่ขนาดนั้นว่าเราจน พัฒนา ไม่ซ้อม